เจ้าอยู่หัวนะครับรวมไปถึงขบวนนางรำสวยๆนะครับผมจากนักเรียนโรงเรียนเดชอุดมนะครับผมขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการสุรชัยพันศรีนะครับรวมถึงครูบาอาจารย์นะครับผมและก็น้องๆนักเรียนและก็ชาวบ้านเทอุดมที่รวมมือกันในครั้งนี้นะครับผมเทียนทำเทียนใจเทิดไทยองค์ราชาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะครับเกษมสารประเพณีระเบือโลกนานรานเมื่อถึงวันเข้าพรรษาผ้าแห่เทียนแสงแวววับงามจากใจขอชีวิตเราสดใสไร้มืดมนอานิสงส์แสงที่ร่างสว่างไสวให้เป็นดังมีเทียนใจอธิษฐานอำ
เสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนำละกันนะครับผมนี่คือขบวนที่มีชื่อว่าเทียนธรรมเทียนใจเทิดไทยองค์ราชานะครับพี่น้องครับนั่นคือการเล่าถึงประวัติความเป็นมานั่นเองนะครับพี่น้องจะสังเกตเบื้องลานดอกบัวนะครับดอกบัวนั่นคือสัญลักษณ์ดอกไม้ประจำจังหวัดของเฮานั่นเองนะครับเอาละนะครับมือแรกนะครับพี่น้องไปเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้ลูกให้หลานโรงเรียนเดชอุดมนั่นละกันนะครับมือแรกเข้าไปแสดงยูทีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมแสงสีเสียงตระการตาแน่นอน